ก็เป็นน้ำตกชั้นสุดท้ายนะครับ เป็นชั้นที่7เนี่ยนะครับชั้นบนร่มเกล้านะครับเราก็จะไปดูกันนะครับบรรยากาศ